Medical News พบสัญญาณวิทยุลึกลับจากดาวฤกษ์อยู่ห่างจากโลก 11 ปีแสง เป็นเวลากว่า 10 ปีที่มีรายงานจากแวดวงดาราศาสตร์ถึงการค้นพบสัญญาณคลื่นวิทยุลึกลับจากนอกโลกหลายต่อหลายครั้ง และเมื่อยังไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้ก็ทำให้เกิดข้อสันนิษฐานอย่างหลากหลายเช่นมนุษย์ต่างดาวส่งคลื่นดังกล่าวมายังโลกแต่นักวิทยาศาสตร์ก็พยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ซึ่งเชื่อว่าสัญญาณคลื่นเหล่านี้อาจจะไม่ได้เกิดจากการชนกันของเทหวัตถุบนอากาศอันหมายถึงก้อนหรือวัตถุส่วนหนึ่งของสสารในรูปแบบของแข็งของเหลวหรือก๊าซแต่เมื่อเร็วๆนี้กล้องวิทยุโทรทัศน์ขนาดใหญ่ของหอดูดาวในอาเรซิโบในประเทศเปอร์โตริโกได้ตรวจพบคลื่นความถี่ลึกลับที่ไม่ได้สังเกตมาก่อนนักดาราศาสตร์จึงได้เรียงลำดับข้อมูลและสามารถอธิบายได้ว่านี่เป็นสัญญาณพิเศษบางอย่างที่ส่งมาจากดาวแคระแดงลอส 128 เป็นดาวฤกษ์ขนาดเล็กที่อยู่ในกลุ่มดาวราศีกันไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าและอยู่ห่างจากโลกของเราไป 11 ปีแสงที่สำคัญคลื่นวิทยุที่ส่งมาราวๆ 10 นาทีนั้นแตกต่างจากสัญญาณคลื่นวิทยุที่เคยพบมาก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์เผยว่าแม้จะยังไม่ทราบแหล่งที่มาของสัญญาณเหล่านี้แต่มีคำอธิบายที่เป็นไปได้คืออาจเป็นการปลดปล่อยจากดาวลอส 128 คล้ายกับการเกิดเปลวสุริยะประเภท 2 หรือเกิดจากวัตถุอื่นปล่อยก๊าซออกมาในตำแหน่งมุมมองเดียวกับดาวลอส 128 และอาจจะเกิดจากแรงระเบิดจากดาวเทียมวงโคจรสูงเนื่องจากดาวเทียมวงโคจรต่ำจะเคลื่อนออกจากสนามได้อย่างรวดเร็วซึ่งพวกเขาก็ยังต้องตามหาคำตอบที่แท้จริงกันต่อไปอย่าลืมกด Subscribe ติดตามกันด้วยนะคะ